เป็นอีกที่หนึ่งที่สร้างเสร็จยังไม่เสร็จทีครับยังไม่เสร็จทีเป็นน้ำตกที่สวยงามมากครับทางด้านสีลมครับผมครับตอนนี้มาถึงน้ำตกกิโลงแล้วนะครับบ้านกิโลงนะครับมาถึงสะพานทางเข้าไปที่น้ำตกนะครับเป็นทิวทัศน์ที่สวยงามมากนะครับเป็นสะพานทอดยาวของน้ำตกข้ามลำธารของน้ำตกกิโลงนะครับผมเป็นวิวที่สวยงามมากเพื่อนกำลังถ่ายรูปให้กับนักท่องเที่ยวอยู่ครับผมอีกคนหนึ่งเข้าห้องน้ำอยู่ครับที่ทำการอบต.ครับผมทางด้านนู้นเข้าห้องน้ำอยู่สวยงามมากครับผมเป็นยาเป็นยาครับเดี๋ยวไปจุดข้างในที่เป็นน้ำตกกันนะครับไปนั่งหาอะไรกินน่าจะไปกินส้มตำกันนะครับผมนี่เป็นสะพานน้ำตกกิโลงนะครับที่เพิ่งสร้างใหม่นะครับอีกที่หนึ่งได้วิวที่สวยงามมากนะครับสวยงามจริงๆนะครับผมเป็นอีกที่หนึ่งที่สร้างเสร็จยังไม่เสร็จทีครับยังไม่เสร็จทีตอนนี้เป็นทางเข้าที่ว่าผมไปกินนะครับส้มตำนะครับเป็นน้ำตกที่สวยงามมากขึ้นชื่อของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับน้ำตกกิโลงเพื่อนครับที่มาด้วยกันชอบเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปมาจากกระบี่ครับอยู่เป็นเกาะเลยมาเที่ยวน้ำตกเดี๋ยวจะไปทางนี้นะครับไปหาร้านกินส้มตำกันเยอะนี่ครับสวยงามมากเป็นน้ำตกที่สวยงามมากครับทางด้านสีลมครับผมมา
จะในเมืองตัวเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเลยเข้ามาเที่ยวก่อนที่จะกลับบ้านเดี๋ยวจะถ่ายทำให้ดูในบรรยากาศนะครับรอบๆที่ผมมานั่งกินส้มตำอยู่นะครับกับเพื่อนอีก2 คนนะครับบรรยากาศนะครับเป็นภาพที่สวยงามมากนะครับน้ำตกสิริวงศ์วันนี้ผมได้มากับเพื่อนๆ3 คนนะครับมาเที่ยวแต่คนไม่ค่อยมากนะครับเพราะว่าเป็นวันธรรมดาที่เขาทำงานกันนอกจากวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับหรือวันหยุดของทางราชการจะมีคนมาพลุกพล่านและมากนะครับเต็มร้านค้าที่จอดรถนี้ก็ไม่ค่อยมีนะครับถ้าวันหยุดนะครับแต่ถ้าวันธรรมดานี้ว่างผู้คนนะครับเป็นน้ำตกที่ใสมากนะครับที่สวยงามนะครับแต่น่ากลัวตอนที่มีน้ำป่าลงน้ำจากเขานะครับแต่ถ้าไม่มีน้ำป่าน้ำเขาลงก็จะเป็นน้ำตกที่สวยงามมากวันนี้มีคนมาบางตาสักหน่อยนะครับเพราะเป็นวันธรรมดาไม่ถ้าเป็นวันหยุดคลิปนี้ผมขอจบเต็มนี้นะครับที่มาเที่ยวสิริวงศ์กับเพื่อนนะครับมาด้วยความบังเอิญไม่ได้มาแบบอยู่ตรงนะครับพอดีเป็นทางที่กลับบ้านด้วยแวะเข้ามานะครับมากินอาหารส้มตำลาบอย่างนั้นนะครับขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ